ผมนะครับอันนี้เสียงดังหน่อยเพราะเป็นงานสดนะโอ้เสียงดังเลยอะไรแล้วผมไปเปลี่ยนโลโก้มาแล้วก็เปลี่ยนขนาดนะให้กลายเป็นแบบนี้เลยโออีอันนี้ก็จะมาลิ้นครับปิ๊กที่เป็นมาครับนั่นแหละครับครับแบบนี้นะครับในโมชั่นอีกแบบหนึ่งครับมันเป็นของแท้จะมีขึ้นโฆษณาครับแต่นี่ไม่ของปลอมไงคือแต่โฆษณานะอันนี้ก็จะมา